ร่อยเสด็จจับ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 จบสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เบียร์เบญจาก็จะพาเพื่อนๆมาทำกับข้าวกินข้าวกับน้ำพริกซีจ้ะนะคะวันนี้จะมาทำน้ำพริกคือมาหล่นปลาค่ะกินกับผักนี่ค่ะวันนี้เบียร์เบญจาจะหล่นปลานะคะกับปลาเนี่ยค่ะเดี๋ยวเบญจาซื้อปลาน้อยมาจากตลาดถุงละ20บาทซื้อมา2ถุงค่ะอยากกินปลาหล่นไปค่ะอย่าไปหล่นปลากับเบียร์เบญจานะคะเพื่อนเพื่อนอย่าไปเก็บผักกันด้วยใส่น้ำต้มค่ะเอาน้ำใส่กระทะตั้งไฟค่ะเพื่อนเพื่อนแล้วก็ใส่ปลาเราไปนะคะเพื่อนเพื่อนเราจะต้มปลาให้ละลายให้หมดก่อนแล้วจะกองเอาแต่น้ำค่ะเพื่อนเสียดายต่อนปลาค่ะต้มก่อนน้ำให้เดือดนะคะเพื่อนพอเดือดแล้วนะคะเพื่อนเราก็เอาไปกองค่ะเอาเนื้อปลาเอาเนื้อปลากากก้างปลาล้าเอาไปทิ้งนะคะแล้วเราก็จะเอาแต่น้ำค่ะเอาน้ำเสร็จแล้วเราก็เอามาต้มปลาค่ะไอ้ต้มปลาค่ะนี่ค่ะเพื่อนก้างปลาเราจะเอาไปทิ้งนะคะเพื่อนเราจะเอาแต่น้ำค่ะเราจะกรองแล้วเอาแต่น้ำนะคะเพื่อนเพื่อนแล้วเราจะไปหล่นปลาต่อค่ะปลาสดต่อค่ะใส่เนื้อปลาค่ะเพื่อนใส่ชูรสค่ะเพื่อนผงนัวค่ะปิดฝาค่ะเพื่อนๆคะสุกเสร็จยกเสิร์ฟค่ะนี่ละค่ะหล่นปลาของเบียร์เบญจาค่ะหล่นแบบธรรมดาธรรมดาค่ะเพื่อนๆเราตัดไผ่ไปแล้วค่ะตัดให้มันแตกหน่อค่ะเพื่อนเนี่ยเราจะไม่ไว้ให้เขาต้นสูงใหญ่ค่ะเพื่อนนี่ค่ะทำการตัดเดี๋ยวเราเอาหน่อนี้เนาะค่ะเพื่อนเพื่อนเนี่ยเราจะเอาหน่อนี้ไปต้มค่ะเพื่อนโอ้ยเพื่อนๆแมงกินหน่อค่ะเพื่อนเห็นไหมสรุปฟาวค่ะเราก็จะได้กินแค่ชะอมค่ะชะอมกับมะระค่ะไปค่ะไปกินข้าวกับปลาหล่นกันดีกว่าค่ะเพื่อนสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เบียร์เบญจาก็พามากินข้าวค่ะข้าวสวยร้อนๆนะคะวันนี้ร้อนจริงยังตั้งไม่ทันเย็นเลยค่ะวันนี้ร้อนค่ะกินกับน้ำพริกพริกป่นน้ำปลาค่ะปลาหล่นอย่างที่เราหล่นที่เราได้กะเบื้องต้นไว้ว่าเราพาเพื่อนๆหล่นปลาค่ะข้าวติดช้อนเยาวัญจาชอบกินปลาน้อยค่ะปลาน้อยหล่นปลาค่ะ
ลอยเป็นแพเลยค่ะเพื่อนเดี๋ยวสักพักมันก็จะหมดไปกับเบียร์มันจาค่ะเบียร์มันจาชอบกินปลาน้อยๆค่ะปลาตัวน้อยๆเนี่ยค่ะเพื่อนนี่ค่ะในน้ำปลานี่ค่ะน้ำปลาราดข้าวค่ะปลาหล่นปลาหล่นปลาค่ะเพื่อนเป็นเบือเลยค่ะเพื่อนนี่นะคะนี่ค่ะมาดูห้องเบื้องบนมาดูห้องบนกันค่ะเพื่อนนี่ค่ะเพื่อนวันนี้ผักกระชอมค่ะมะละค่ะมะเขือค่ะมะเขือกินไม่หมดเลยนะคะเพื่อนนี่ค่ะเนื้อปลาเราเอามาหล่นค่ะแล้วนี่ก็คือพริกผงละลายกับน้ำปลาค่ะแล้วนี่คือปลาที่เดี๋ยวเป็นจานหล่นแล้วนะคะเพื่อนไปค่ะไปกินกันเลยค่ะไม่พูดมากแล้วกินง่ายๆโดยไวๆค่ะเพื่อนข้าวกับน้ำพริกได้ปลาร้าเนื้อปลาน่าหอมเพื่อนลอกง่ายมากเนี่ยค่ะอร่อยบ้านเพื่อนๆทำอย่างนี้เปล่าคะปลาร้าหล่นพริกแห้งคั่วค่ะโขกให้ละเอียดใส่ชูรสแล้วก็ใส่น้ำปลาที่เราหล่นค่ะแค่นั้นเองค่ะผงชูรสแล้วก็ใส่ตอนเราต้มปลาเนาะถ้าบางคนชอบกินเค็มก็ใส่น้ำปลาหรือเกลือลงไปค่ะแค่นี้ก็อร่อยเลิศแล้วมาเด้อมาเด้ออาหารมื้อเย็นของเบียร์มันจะปกติกินอะไรก็ทำเดี๋ยวนั้นทำจานเดียวนี่ค่ะเบียร์มันจากินเผ็ดค่ะคนอื่นกินไม่ได้กับเบียร์ก็เลยต้องทำกินเองมาเด้อมาเด้อเพื่อนเพื่อนชวนละเด้ข้าวอร่อยเลยข้าวหยำพริกกินเสร็จอาบน้ำแปรงฟันรีดผ้าของเพื่อนเ
ตัดต่อนอนดูคลิปเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะกิจวัตรประจำวันกิจวัตรประจำวันของเบียร์เบนจาค่ะกินข้าวอาบน้ำแปรงฟันรีดผ้านอนดูคลิปเพื่อนๆค่ะไม่ได้คอมเมนต์แต่เข้าไปกดไลค์ให้อยู่นะคะเพื่อนๆนอนดูตาแฉะเลยค่ะดูหลายคลิปเลยค่ะลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะเพื่อนๆอยากได้หลายเด้อหล่อแซ่บมาค่ะเพื่อนกินข้าวยามเย็นกันค่ะอยากจะไลฟ์สดทักทายเพื่อนๆแต่ก็กลัวไม่มีเพื่อนเพื่อนมีเข้ามาดูแล้วจะเฟลแย่เลยอยากทักทายเพื่อนๆคุยกันแบบไม่ต้องพิมพ์คุยอะค่ะเพื่อนอาทิตย์หน้าเข้ากะพยายามจะทำคลิปมาหาเพื่อนให้เพื่อนดูเยอะๆค่ะกลัวเพื่อนๆทอดทิ้งไปบ้านอร่อยค่ะเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยค่ะเพื่อนจะอมเพื่อนนะอะไรมาแรกก็ไม่ยอมเนี่ยแต่ตอนนี้หล่นครับอร่อยจะเด็ดจริงๆง่ายมากค่ะหล่นได้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบเค็มก็ใส่เกลือลงไปในน้ำปลานะคะเพื่อนถ้าไม่ชอบก็มาปรุงข้างนอกได้ค่ะเห็นเบียร์เป็นจากเกาหนุนเกาหนุนไม่ใช่เบียร์เป็นจากเป็นภูมิแพ้ค่ะแล้วก็ชอบกินในสิ่งที่หมอห้ามจังแล้วก็เกาหนุนเกานี่คนมันมักนะคะเพื่อนตายนู่นแหละค่ะมันก็เลิกกินได้เบลเป็นจากินข้าวเย็นเยอะทุกวันเลยลงพุงแน่ๆอ้วนลงพุงแขนขาไม่ลงลงแต่พุงทำกับข้าวกินเองยิ่งหืม
ว่าจะเอาหน่อมาต้มด้วยหน่อก็ดันเป็นแมงเพื่อนต่อข้าวอีกวนเลยเนี่ยไม่อร่อยอ่ะเพื่อนๆข้าวหมดแล้วผักเหลือเยอะแยะเลยอร่อยครับเพื่อนหน้านี้ปลาน้อยเยอะนะคะเบลจาชอบหน้านี้ที่สุดเลยปลาตัวน้อยเยอะน้ำมันแห้งฝนเพิ่งตกแล้วตกเดี๋ยวหยุดน้ำในคลองก็แห้งน้ำในนาก็แห้งปลาก็เยอะแซ่บมากกินกับเด่นละกินข้าวเยอะตอนเย็นลงพุงค่ะ3วันหมดก็เขือพวงนึงทำคลิป3วันก็กิน3วันเลยทำเพื่อนมั้งชอบกินปลาเล็กอยู่โรงงานก็ซื้อกับปลาเกลือกินตัวน้อยๆจนเพื่อนแซวกินแต่ปลาตัวน้อยกินผักกับน้ำพริกเล่นตักปลาค่ะปลาสร้อยค่ะเพื่อนเขาเรียกปลาสร้อยหรือปลาอะไรเดี๋ยวว่าปลาสร้อยนะคะเนี่ยค่ะกินข้าวเยอะหรืออ้วนไม่ทันแล้วอ้วนแล้วลงพุงไปแล้วค่ะอมน้ำปักอ
เป็นเบื่ออะไรเป็นเพื่อนทั้งกลางทั้งเศษผักเบื้องหลังแซ่บเด้ทุกอย่างสอมสดจิ้มกับน้ำพริกปลาพริกผงค่ะลายกับน้ำละเสียกินกับข้าวหมดนั่งกินกับไปแล้วค่ะไปแล้วก็ยังมาเล่นอร่อยเสด็จแซ่บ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 จับจบอร่อยอร่อยมากเบียร์เบนจาขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่แล้วก็เก่านะคะที่ยังวันนี้เบียร์เบนจาก็ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเมามอยมากไปแล้ว